안녕하세요. ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ 사와디카. 지금 코로나가 하고 있어서 우리 형제 자매님도 많고 못 오셨는데요. ก็ในช่วงนี้นะคะมีโควิด19นะคะกำลังแพร่กระจายเป็นอย่างมากนะคะทำให้พี่น้องของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาร่วมฟังการสามัคคีธรรมได้ค่ะ 하나, 둘, 셋. ขอขออภัยค่ะสวัสดีค่ะ 네, 잘 들리십니까? ได้ยินชัดไหมคะ 예. 사람들 많은 곳 다니실 때는 꼭 마스크를 착용하시면 좋을 것 ก็ 같습니다. ในตอนที่เราไปในสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะคะมีคนหมู่มากอยากให้ทุกคนเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอค่ะ 제가 기도하겠습니다. เดี๋ยวอาจารย์จะอธิษฐานนะคะ 우리를 사랑하시는 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเรา 오늘 주일을 맞이해서 하나님 말씀으로 교훈해 주실 것을 믿습니다. เราเชื่อว่าในวันนี้ที่เรามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระวจนะของพระองค์พระองค์จะทรงประทานบทเรียนให้แก่เรา 그 말씀을 흘러보내지 않고 마음판에 새길 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราที่จะจดจำพระวจนะของพระองค์ไว้เสมอไม่ให้เราลืม 또 태국의 모든 교회가 말씀으로 하나 되고 또 하나님 말씀을 전할 수 있도록 인도해 주시옵소서. และขอพระองค์ทรงนำให้ทุกคริสตจักรในประเทศไทยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวและสามารถประกาศพระวจนะของพระองค์ออกไปได้ด้วยเถิด 병중에 계신 우리 형제 자매님들 속히 그 병을 낫게 하시고 하나님만 바라볼 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้พี่น้องของเราที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น มองไปที่พระองค์ไม่ใช่มองที่สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า 오늘 모든 일정을 주 성령님께만 의지합니다. ในกำหนดการในวันนี้เราขอฝากไว้กับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์แต่เพียงผู้เดียว 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในนามพระองค์พระเยซูคริสต์อาเมน 네, 요한복음 8장 42절 말씀입니다. พระธรรมนะคะยอห์นบทที่8ข้อที่42ค่ะ 네, 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพร้อมกันนะคะ พระเยซูตรัสกับเขาว่าถ้าพระเจ้าเป็นพระบิดาของพวกท่านแล้ว ท่านก็จะรักเรา เพราะเรามาจากพระเจ้าและอยู่นี่แล้ว เราไม่ได้มาตามใจชอบของเราเอง แต่พระองค์ทรงใช้เรามา 네, 오늘은 어떻게 거듭남을 알 수 있는가라는 제목으로 같이 생각해 보겠습니다. ก็หัวข้อพระวจนะในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง เราจะรู้ได้อย่างไรถึงวันที่เราได้รับการบังเกิดใหม่ค่ะ 세상에는 두 가족이 있습니다. ในโลกใบนี้นะคะมี2ครอบครัวค่ะที่อยู่ในโลกใบนี้ค่ะ 첫 번째 가족은 아담을 중심으로 한 가족이 있고 두 번째 가족은 예수 그리스도를 중심으로 만들어진 가족입니다. ครอบครัวแรกนะคะคือครอบครัวที่เกิดมาจากอาดัมค่ะและครอบครัวที่สองนะคะคือครอบครัวที่เกิดมาจากพระเยซูคริสต์ค่ะ 우리는 아담 안의 가족일까요? 예수 그리스도 안의 가족일까요? ทุกท่านคิดว่าเราเป็นครอบครัวของอาดัมหรือเป็นครอบครัวของพระเยซูคริสต์ค่ะ 물론 구원받은 사람만 예수 그리스도 안의 가족이며 구원받지 않은 모든 사람들은 아담 안의 가족입니다. แน่นอนว่ามีเพียงผู้ที่ได้รับความรอดเท่านั้นนะคะที่เป็นครอบครัวของพระเยซูคริสต์ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับความรอดนั้นก็เป็นครอบครัวเป็นสมาชิกครอบครัวของอาดัมค่ะ 어떤 사람들은 하나님은 모든 사람의 아버지라고 잘못 주장하는 경우도 있습니다. บางคนนะคะบางสถานการณ์อาจจะมีคนที่เข้าใจผิดคิดว่าพระเจ้าพระเยซูเนี่ยเป็นพ่อเป็นพระบิดาของทุกคนค่ะ 그런데 구원을 받고 예수님만 구원을 받은 사람만 예수 그리스도를 받은 사람만 하나님을 아버지로 모실 수 있습니다. แต่จริงๆแล้วนะคะมีเพียงผู้ที่ได้รับความรอดหรือว่าผู้ที่ยอมรับพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะสามารถเรียกพระเยซูว่าพระบิดาหรือว่าพ่อได้ค่ะ 그러면
구원받지 않은 모든 사람들의 영적인 아버지는 누구일까요? และถ้าอย่างนั้นทุกท่านคิดว่าใครกันที่เป็นพ่อหรือว่าพระบิดาของคนที่ยังไม่ได้รับความรอดค่ะเป็นพ่อทางจิตวิญญาณ 예, 사탄 마귀입니다. นั่นก็คือซาตานค่ะมารซาตานนั่นเองค่ะ 예수님께서도 하나님은 모든 사람의 아버지가 아니라고 직접 말씀해 주셨습니다. และพระเยซูเองนะคะก็ได้ตรัสบอกนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่พระบิดาหรือว่าไม่ใช่พ่อของทุกคนนั่นเองค่ะ 여기 보시면 어느 날 예수님과 종교가들이 대화를 나누고 있습니다. ถ้าดูในภาพนี้นะคะจะเห็นว่าวันหนึ่งนะคะขณะที่พระเยซูเนี่ยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยพระองค์ได้ตรัสกับพวกนักบวชค่ะแบบนี้ค่ะว่า 이 유대 종교가들은 하나님을 자신의 아버지라고 소개했습니다. คือในตอนนั้นนะคะพวกนักบวชเนี่ยได้ประกาศออกไปว่าพระเจ้าเนี่ยคือพระบิดาของพวกเขาค่ะ 우리는 아브라함의 자손이고 어렸을 때부터 구약 성경을 배웠기 때문에 하나님을 아버지라고 착각했습니다. พวกเขานะคะเป็นลูกหลานของอับราฮัมค่ะและเรียนรู้พระวจนะมาตั้งแต่เด็กทำให้พวกเขาสับสนในการที่คิดว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพ่อเป็นพระบิดาของพวกเขานั่นเองค่ะ 그런데 이 종교가들의 마음에는 하나님의 아들 예수 그리스도를 미워하고 죽이고 싶은 마음이 있었어요. แต่ว่าในจิตใจของพวกนักบวชหรือว่าผู้นำศาสนาพวกนี้นะคะมีจิตใจที่เกลียดพระบุตรของพระเจ้าซึ่งนั่นก็คือพระเยซูและก็มีจิตใจที่อยากจะฆ่าพระเยซูนั่นเองค่ะ 그래서 예수님은 그 마음의 중심을 아시고 유대 종교가들에게 하신 말씀입니다. แต่ว่าพระเยซูนะคะก็ได้ทรงทราบจิตใจของพวกเขาเหล่านั้นและก็ได้ตัดออกไปแบบนี้ค่ะว่า 요한복음 8장 42절 예수께서 가라사대 하나님이 너희 아버지였으면 너희가 나를 사랑하였으리니 พระองค์นะคะได้ตัดไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 42 ค่ะว่า พระเยซูตรัสกับเขาว่าถ้าพระเจ้าเป็นพระบิดาของพวกท่านแล้วท่านก็จะรักเรา 이 말씀은 너희 종교가들의 아버지는 하나님이 아니다라는 것을 설명하고 있습니다. คือพระวจนะนี้นะคะกำลังอธิบายให้ฟังว่าพระเจ้านะคะไม่ใช่พระบิดาของพวกนักบวชหรือว่าผู้นำศาสนาเหล่านั้นค่ะ 하나님이 아버지였으면 바로 너희 앞에 있는 나 예수님을 사랑했겠지만 나를 미워하는 것을 보니까 너희 아버지는 하나님이 아니다라는 거죠. ก็คือถ้าพวกเจ้าเนี่ยบอกว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาของพวกเจ้า เพราะฉะนั้นเราที่อยู่ตรงหน้าพวกเจ้าเนี่ยซึ่งก็คือพระเยซูถูกต้องไหมคะก็คือก็ต้องเป็นพระบิดาของคนเหล่านั้นเช่นเดียวกัน แต่ว่าคนเหล่านั้นมีจิตใจที่เกลียดพระเยซูค่ะ 그래서 예수님께서는요 너희들의 아버지가 누구인지 정확하게 말씀해 주셨습니다. ดังนั้นนะคะพระเยซูจึงได้ตัดไปอีกค่ะว่า ลองคิดดูดีๆว่าใครกันแน่ที่เป็นพระบิดาของพวกเจ้า 요한복음 8장 44절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 44 พร้อมกันค่ะ พวกท่านมาจากพ่อของท่านคือมารและท่านอยากจะทำตามความปรารถนาของพ่อ มันเป็นฆาตกรตั้งแต่เริ่มแรก และไม่ได้ตั้งอยู่ในสัจจะเพราะมันไม่มีสัจจะเมื่อมันพูดเท็จมันก็พูดตามสันดานของมัน เพราะมันเป็นผู้มุสาและเป็นพ่อของการมุสา 너희는 너희 압이 마귀에서 났다라고 말씀했습니다. พระองค์นะคะได้ตรัสว่าพวกท่านมาจากพ่อของท่านคือมารค่ะ 그러니까 이 유대 종교가들은 지금까지 우리 아버지가 하나님인 줄 알았는데 예수님께서 너희 아버지는 사탄 마귀라고 말씀하시는 거예요. คือพวกผู้นำศาสนาหรือว่านักบวชนะคะเข้าใจมาจนถึงกระทั่งตอนนี้ว่าพระบิดาหรือว่าพ่อของพวกเขานะคะคือพระเจ้าแต่จริงๆแล้วนะคะพ่อของพวกเขาก็คือมารซาตานตามที่พระเยซูเนี่ยทรงตรัสไว้ค่ะ 이 세상 예수님을 믿지 않는 모든 사람들의 영적인 아버지는 마귀입니다. และคนที่ยังไม่ได้รับความรอดที่อยู่ในโลกใบนี้นะคะมีพระบิดาหรือว่ามีพ่อทางฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งนั่นก็คือมารซาตานทั้งหมดค่ะ 아담 안에 있는 모든 사람들에게 적용되는 말씀입니다. คำนี้นะคะสามารถนำไปใช้กับคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวของอาดัมอยู่ค่ะ 그래서 예수님께서는 어떻게 하면 마귀에서 하나님께로 옮겨갈 수 있는지를
쭉 설명하고 있습니다. ดังนั้นนะคะพระเยซูเนี่ยกำลังอธิบายอยู่ว่าจะสามารถเปลี่ยนจากหนทางที่เป็นครอบครัวของมันเนี่ยมาเป็นครอบครัวของพระเจ้าได้อย่างไรค่ะ 아담 안에서 예수 그리스도 안으로 바뀔 수 있는 유일한 길은 바로 거듭남입니다. และเส้นทางในการที่เราจะเปลี่ยนจากสมาชิกครอบครัวของอาดัมให้เป็นสมาชิกครอบครัวของพระเจ้า ซึ่งนั่นก็คือการบังเกิดใหม่นั่นเองค่ะ 여기 요한복음 3장에는 예수님과 니고데모의 대화가 나옵니다. ตรงนี้นะคะเป็นรูปภาพประกอบในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ค่ะ มีชายคนหนึ่งชื่อว่านิโคเดมัสค่ะ 이 니고데모라는 사람은 바로 바리새인이었고 당시 훌륭한 종교 지도자였습니다. นิโคเดมัสท่านนี้นะคะเป็นฟาริสีและเป็นหนึ่งในนักบวชที่น่าเคารพนับถือในยุคนั้นค่ะ 이 니고데모는 회당에 자주 참석해서 하나님 말씀을 가르치는 선생이었습니다. นิโคเดมัสคนนี้นะคะเป็นคนที่เข้าร่วมการประชุมในธรรมศาลาเนี่ยอย่างแข่งขันค่ะ แล้วก็อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ถวายเงินอยู่เสมอค่ะ 기도도 많이 하고 또 헌금도 정기적으로 했던 사람입니다. เป็นคนที่อย่างที่บอกนะคะอธิษฐานอยู่เสมอแล้วก็ถวายเงินอย่างสม่ำเสมอค่ะ 선행도 많이 하고요. 성경을 잘 아는 유대인 선생이었습니다. ทำความดีมากมายค่ะ แล้วเขาก็เป็นคนยิวคนหนึ่งนะคะที่รู้พระคัมภีร์ ซึ่งเป็นครูในการสอนพระคัมภีร์คนหนึ่งค่ะ 그런데 어느 날 밤에 예수님의 능력을 알고 있기 때문에 궁금한 것들이 많아서 예수님과 상담하는 내용입니다. แต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะในคืนหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้รู้ถึงฤทธานุภาพของพระเยซูนะคะทำให้เขาเนี่ยแสวงหาคำสอนของพระเยซูเขาจึงไปปรึกษากับพระเยซูค่ะได้ความมาว่าแบบนี้ค่ะ 요한복음 3장 1절에 바리새인 중에 니고데모라 하는 사람이 있으니 유대인의 관원이라. พระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อที่1นะคะมีบันทึกไว้ว่ามีชายคนหนึ่งในพวกฟาริสีชื่อนิโคเดมัสเป็นขุนนางของพวกยิวค่ะ 2절에 그가 밤에 예수께 와서 가로되 라삐어 우리가 당신은 하나님께로서 오신 선생인 줄 아나이다. 하나님이 함께 하시지 아니하시면 당신 행하시는 이 표적을 아무라도 할 수 없음이니이다. และในข้อที่ 2 บันทึกไว้ว่าคนนี้มาหาพระเยซูตอนกลางคืนทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์เราทราบว่าท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้า เพราะไม่มีใครทำหมายสำคัญที่ท่านนั้นทำได้ นอกจากพระเจ้าสถิตกับเขา 3절 말씀을 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในข้อที่ 3 พร้อมกันค่ะ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่ คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้า 예수님께서는 니고데모의 마음을 보시고 다른 어떤 것보다 가장 중요한 교훈을 주셨습니다. คือเมื่อพระเยซูทอดพระเนตรไปยังจิตใจของนิโคเดมัสนะคะพระองค์ก็ได้ทรงเห็นถึงสิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่านั้นค่ะ 니고데모에게 가장 필요한 것이 무엇일까? 예수님은 너무나 잘 알고 있었습니다. พระเยซูทรงทราบอยู่แล้วค่ะว่าสิ่งที่จำเป็นมากยิ่งกว่าคำสอนที่นิโคเดมัสต้องการนั้นคืออะไรค่ะ 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. ถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่ คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้า 여러분 거듭난다는 것은 다시 태어난다는 뜻입니다. ทุกคนคะการเกิดใหม่ในที่นี้ก็คือการบังเกิดใหม่ในที่นี้ก็คือการได้เกิดใหม่นั่นเองค่ะ 니고데모에게 가장 필요했던 것은 바로 거듭남입니다. สิ่งที่จำเป็นมากที่สุดสำหรับนิโคเดมัสนั่นก็คือการบังเกิดใหม่นั่นเองค่ะ 이 말을 들은 니고데모는 큰 충격을 받았습니다. พอนิโคเดมัสนะคะได้ยินคำนี้นะคะก็ตกใจเป็นอย่างมากค่ะ 어떻게 사람이 다시 태어날 수 있습니까? มนุษย์เราเนี่ยจะเกิดขึ้นมาใหม่ได้ยังไง 어머니 뱃속에 들어갔다가 다시 태어나야 됩니까? ต้องเข้าไปในท้องแม่แล้วคลอดออกมาใหม่หรือเปล่าคะ 그것이 아니라 바로 하나님의 자녀로 다시 태어나는 것을 거듭남이라고 말하는 겁니다. คือจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะคะที่จะหมายถึงนั่นก็คือการที่เราเนี่ยได้เกิดมาในฐานะบุตรของพระเจ้านั่นเองค่ะ 니고데모는 여전히 아담 안의 가족이었고 그는 거듭나야지만 하나님의 자녀가 될 수 있는 거예요. นิโคเดมัสนะคะยังคงเป็นสมาชิกของครอบครัวอาดัมค่ะแต่จำเป็นที่จะต้องได้รับการบังเกิดใหม่จึงจะสามารถเป็นบุตรของพระเจ้าได้ค่ะ 요한복음 3장 6절 7절 육으로 난 것은 육이요 성령으로 난 것은 영이니 내가 내게 거듭나야 하겠다는 말을 기이 여기지 말라.
ในพระธรรมยอห์นบทที่บทที่3ข้อที่6ข้อที่7นะคะมีบันทึกไว้ว่าที่เกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังและที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณอย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่าพวกท่านต้องเกิดใหม่ 육으로 난 것은 뭐라 그랬어요? เนื้อหนังเกิดจากอะไรนะคะ 육이다 그랬죠. เนื้อหนังค่ะ 이 말은 세상 모든 사람들은 아담 안에서 육으로 태어났습니다. กำลังบอกว่ามนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้นะคะที่เกิดมาเนี่ยเป็นเกิดมาจากเนื้อหนังของอาดัมค่ะ 구원받는 것은 성령으로 다시 태어나는 것을 말합니다. ส่วนคนที่ได้รับความรอดแล้วนะคะคือคนที่ได้บังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없으니까 볼 수 없다는 것은 천국에 들어가지도 못한다는 뜻입니다. ถ้าใครไม่ได้รับการเกิดใหม่นะคะจะไม่มีทางได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้านั่นคือหมายถึงว่าไม่สามารถที่จะได้ขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 그래서 이 세상 모든 사람들에게 가장 중요한 가장 필요한 것이 바로 거듭남입니다. ดังนั้นสิ่งที่สำคัญกับมนุษย์ในโลกนี้มากที่สุดคือการบังเกิดใหม่ค่ะ 구원받기 위해서 거듭나기 위해서 우리는 성경을 잘 배워서 알고 있습니다. คือเพื่อให้เราได้รับการบังเกิดใหม่เพื่อให้เราได้รับความรอดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 우리의 죄를 위해서 예수님께서 십자가에 못 박히시고 모든 피를 흘려주셨습니다. พระเยซูคริสต์นะคะได้เสด็จลงมาตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์เพื่อให้เราเนี่ยได้รับความรอดจากบาปค่ะ 그 피를 흘리셔서 우리의 모든 죄를 이미 용서해 주신 사실을 우리가 믿는 거예요. และเรานะคะเชื่อในความจริงที่ว่าพระองค์ทรงหลั่งพระโลหิตเพื่อให้เราเนี่ยได้รับการไถ่บาปล่วงหน้าแล้วค่ะ 믿음으로 거듭나는 것을 설명하기 위해서 니고데모에게 예수님은 예시를 들었습니다. คือนิโคเดมัสนะคะก็ได้เข้าใจในสิ่งที่พระเยซูเนี่ยทรงอธิบายให้เกี่ยวกับการที่บังเกิดใหม่ค่ะ 바로 구약 성경에 있는 광야에서 모세를 원망한 백성들을 예시로 들었습니다. คือก็พูดถึงโมเสสนะคะที่มีลักษณะการอาศัยอยู่ในแผ่นดินขออภัยค่ะ 모세를 원망한 이 사건을 소개하고 있습니다. คือใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินที่ไม่มีความหวังค่ะแผ่นดินทุรกันดารค่ะขออภัยค่ะ 광야 생활은 매우 힘들고 어려웠습니다. คือในถิ่นทุรกันดารนะคะได้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากค่ะ 그래서 백성들은 하나님이 우리를 꺼내주셨다라고 생각하지 않고 힘들게 하셨다라고 오해했습니다. คือในตอนนั้นนะคะชาวอิสราเอลเนี่ยประชาชนนะคะไม่ได้เข้าใจว่าพระเจ้ากำลังช่วยอยู่แต่เข้าใจผิดคิดว่าพระเจ้าเนี่ยทรงประทานแต่ความยากลำบากให้กับพวกเขาค่ะ 이때 모세를 원망한 것은 바로 모세를 세우신 하나님을 원망한 것과 똑같은 거예요. ในตอนที่ประชาชนนะคะได้กล่าวต่อว่าโมเสสนะคะมีความหมายว่าพวกเขาได้ด่าพระเจ้าที่ตั้งโมเสสขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ 그래서 하나님께서 백성들을 징계하시기 위해서 이 그림처럼 불뱀을 보냈습니다. คือแล้วพระองค์นะคะก็ได้ทรงตีสอนพวกเขาโดยการที่ให้งูไฟไปค่ะเป็นการลงโทษค่ะ 이 불뱀에게 물린 사람은 다 죽었어요. ถ้าคนใดนะคะที่ถูกงูไฟตัวนี้กัดนะคะจะตายทันทีค่ะ 백성들은 그때서야 정신을 차리고 모세를 통해서 하나님께 구원해달라고 기도했습니다. เมื่อประชาชนเห็นเช่นนั้นนะคะก็ได้สารภาพบาปกับตนและขอให้โมเสสนะคะช่วยอธิษฐานให้ค่ะ 하나님의 응답을 해주셨습니다. และพระเจ้านะคะก็ได้ตอบรับคำอธิษฐานนั้นค่ะ 노뱀을 만들어서 장대 위에 높이 세워두고 그 노뱀을 쳐다보는 사람은 산다라고 약속했습니다. และพระเจ้านะคะได้ตรัสให้เขาทำงูทองสำริดขึ้นมาค่ะแล้วนำไปแขวนไว้บนเสาที่มีความสูงและถ้าใครนะคะที่มองที่งูสำริดนั้นก็จะรอดชีวิตค่ะ 민수기 21장 9절 말씀을 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมกันดารวิถีนะคะในบทที่21ข้อที่9ค่ะดังนั้นโมเสสจึงทำงูทองสำริดตัวหนึ่งและติดไว้บนเสา
และเมื่องูกัดใครถ้าคนนั้นมองดูงูทองสำริดนั้น เขาก็มีชีวิตอยู่ได้ 여러분, 이 말씀을 가만히 보시면 상식적인 말씀이 아닙니다. ทุกคนคะถ้าดูพระวจนะนี้ในความที่คิดเราอาจจะคิดว่ามันเป็นไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ถูกต้องไหมคะ 뱀에 물렸으면 바르는 약을 주든지 먹는 약을 줘야지 왜 이걸 쳐다보라고 그럴까? ถ้าโดนงูกัดหรืองูฉกเนี่ยก็ต้องกินยาสิต้องกินเซรุ่มต้องทาเซรุ่มสิมันถึงจะรอดชีวิตทำไมถึงให้มองงูเฉยๆมันเป็นไปได้เหรอ 그런데 기적이 일어났습니다. แต่ว่าก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นค่ะ 말씀대로 노뱀을 만들어 놓고 노뱀을 쳐다보니까 살아났습니다. ก็คือเป็นไปตามที่พระวจนะได้ตรัสไว้ค่ะ เพียงแค่มองที่งูสำริดนั้น ก็ทำให้กลับมารอดชีวิตได้ค่ะ 이것은 하나님의 말씀을 믿는 그 믿음이 얼마나 중요한지를 교훈해 주고 있는 거예요. เรื่องนี้นะคะสอนให้เรารู้ว่าความเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ 고집을 부리고 자기 생각으로 노뱀을 쳐다보지 않은 사람들이 많았을 거예요. แต่ในตอนนั้นนะคะก็มีคนที่ไม่เชื่อและยังดื้อรั้นที่จะไม่มองงูนี้ค่ะ 에이, 노뱀을 쳐다본다고 어떻게 살아? โอ้แค่มองงูนะมันจะไปมีชีวิตรอดได้ยังไงแล้วก็ถูกงูฉกอ่ะ 나 안 믿어, 안 쳐다볼래. ฉันไม่เชื่อหรอกฉันไม่มองหรอกงูอ่ะ 이런 사람들이 많았겠죠? คือคนแบบนี้ก็มีเยอะใช่ไหมคะ 다 죽었습니다. แต่คนเหล่านั้นก็คือเสียชีวิตทั้งหมดค่ะ 이스라엘 백성들이 장대에 달린 노뱀을 쳐다봄으로써 믿음으로 쳐다봄으로써 육신이 구원을 받았습니다. ชาวอิสราเอลนะคะที่มองดูงูสำริดด้วยความเชื่อนะคะ ก็ได้รับความรอดชีวิตทางร่างกายค่ะ 마찬가지로 우리는 십자가에 높이 달리신 예수님을 믿음으로 쳐다봄으로써 영혼의 구원을 받는 거예요. เช่นเดียวกันกับที่เราทุกคนนะคะที่ได้รับความรอดเนี่ยเราก็มองไปที่พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ถูกตึงบนไม้กางเขนและพระองค์ทรงหลั่งออกมา นั่นคือเราได้รับความรอดทางจิตวิญญาณค่ะ 요한복음 3장 14절 15절 모세가 광야에서 뱀을 든 것 같이 인자도 들려야 하리니 이는 저를 믿는 자마다 영생을 얻게 하려 하심이니라. พระธรรมยอห์นบทที่3ข้อที่14ข้อที่15นะคะบันทึกไว้ว่าโมเสสยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารอย่างไรบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นอย่างนั้น เพื่อทุกคนที่วางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์ 예수님께서 니고데모에게 이것을 왜 설명했을까요? ทุกท่านคิดว่าทำไมพระเยซูถึงกำลังอธิบายเรื่องนี้ให้กับนิโคเดมัสฟังค่ะ 광야에서 높이 든 그 노뱀이 바로 자기 자신 예수님이라는 것을 설명하는 겁니다. เพราะว่าพระองค์นะคะกำลังอธิบายว่างูที่ถูกแขวนบนเสาสูงอะค่ะซึ่งนั่นเปรียบเสมือนพระเยซูนั่นเองค่ะ 이 노뱀이 장대 위에 높이 달린 것처럼 예수님도 십자가에 높이 달려서 죽으실 것을 미리 말씀하신 거예요. คือพระองค์นะคะได้ตรัสบอกล่วงหน้าค่ะว่างูเหมือนอย่างที่งูนะคะถูกชูขึ้นไปบนเสาสูงอย่างไรพระองค์นะคะพระเยซูเนี่ยก็จะถูกตึงบนไม้กางเขนอย่างนั้นค่ะ 노뱀을 쳐다보면 살았잖아요. เพราะว่าถ้ามองงูแค่มองงูที่อยู่บนเสาเราก็จะมีชีวิตรอดใช่ไหมคะ 믿음으로. นั่นคือความเชื่อค่ะด้วยความเชื่อ 우리는 십자가에 달린 예수님을 믿음으로 받아들일 때 영혼 구원받습니다. และเรานะคะได้รับความรอดทางจิตวิญญาณเนี่ยด้วยการที่เรามีความเชื่อที่เรามองไปที่พระเยซูคริสต์ที่หลั่งโลหิตบนไม้กางเขนนั่นเองค่ะ 자, 여기 15절 말씀에 이는 저를 믿는 자마다 무엇을 얻는다고 돼 있죠? ตรงนี้นะคะบอกไว้ใช่ไหมคะว่า เพื่อทุกคนที่วางใจจะได้รับอะไรด้วยใช่ไหมคะ 무엇을 얻는다고 되어 있죠? บอกไว้ว่าจะได้รับอะไรคะ 영생. ชีวิตนิรันดร์นะคะ 예, 여러분 영생 얻으셨습니까? แล้วทุกท่านได้รับชีวิตนิรันดร์หรือยังคะ 거듭난다는 말과 똑같은 말입니다. คำว่าชีวิตนิรันดร์ตรงนี้มีความหมายเดียวกันกับได้รับการบังเกิดใหม่ค่ะ 그래서 이 니고데모에게 믿음으로 거듭난다는 것을 교훈하시기 위해서 말씀해 주신 겁니다. คือ
คือพระองค์นะคะก็เลยตัดกับนิโคเดมัสนะคะเพื่อที่จะให้รู้ว่าการบังเกิดใหม่คืออะไร 그런데요, 믿음이라는 것은 노력으로 되는 게 아니에요. แต่ว่าด้วยความเชื่อตรงนี้นะคะมันไม่ใช่ด้วยความพยายามของเราเองค่ะ 어떤 사람은 우리 전도 집회 말씀을 들었지만 믿음이 않습니다. คนนะคะท่านเนี่ยฟังสัมมนาเกี่ยวกับพระคัมภีร์เนี่ยก็หลายรอบแต่ก็ยังไม่ได้เกิดความเชื่อขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ 왜 그러냐면 믿음은 하나님께서 도와주셔야 되는 거예요. ถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะก็เพราะว่าความเชื่อค่ะจะได้มาซึ่งการช่วยเหลือจากพระเจ้าค่ะ 성령님께서 말씀을 통해서 믿어지도록 역사를 해주시는 겁니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะจะทรงงานผ่านพระวจนะทำให้เราเนี่ยเกิดความเชื่อขึ้นมาค่ะ 그런데 이 말씀을 들을 때 집중하지 않고 자신에게 적용하지 않으면 아무 의미가 없는 거예요. แต่ในตอนที่เราฟังพระวจนะไปแล้วเราไม่เปิดใจหรือเราไม่นำไปปรับใช้นะคะ เราก็แค่ฟังไปอย่างนั้นไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ 자, 여기 그림을 보십시오. ดูที่รูปภาพนะคะ 이 구약 성경의 노뱀은 바로 신약 성경의 예수님을 상징하는 겁니다. ในพันธสัญญาเดิมนะคะที่มีการเอางูขึ้นไปไว้บนเสาสูงนะคะเปรียบเป็นพระเยซูคริสต์ที่ถูกตึงบนไม้กางเขนในพันธสัญญาใหม่ค่ะ 광야에서 백성들은 살기 위해서 자신의 노력을 한 것이 아무것도 없습니다. 그냥 쳐다만 봤어요. คือไม่ได้ให้ประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารทำอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวเพียงแค่ให้มองไปที่งูเท่านั้นค่ะ 우리도 거듭나기 위해서는 우리의 행위가 필요한 것이 아니라 노력이 필요한 것이 아니라 예수님을 바라보는 믿음이 필요한 거예요. พวกเราก็เช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่ให้เราได้รับความรอดเนี่ยเราไม่ต้องพยายามด้วยความสามารถอะไรเลย แต่เพียงแค่เราเนี่ยเชื่อด้วยการที่เรามองไปที่พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนค่ะ 야고보서 1장 18절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่18พร้อมกันค่ะ เมื่อตั้งพระทัยแล้วพระองค์ทรงให้เราบังเกิดด้วยพระวจนะแห่งความจริง เพื่อให้เราเป็นผลิตผลแรกของสิ่งต่างๆ ที่พระองค์ทรงสร้าง 자, 여기 진리의 말씀으로 우리를 낳으셨느니라라고 했습니다. ตรงนี้นะคะมีบันทึกไว้ว่า พระองค์ทรงให้เราบังเกิดด้วยพระวจนะแห่งความจริงค่ะ 여러분 거듭난다는 것을 부모가 자녀를 낳았을 때를 비유하고 있죠. กำลังเปรียบเทียบใช่ไหมคะการบังเกิดใหม่เนี่ยเหมือนกับการที่เราเนี่ยถูกเบ่งถูกคลอดออกมาจากท้องแม่นั่นเองค่ะ 그런데 어떻게 태어납니까? แต่ว่านี้เกิดมายังไงคะ 이 말씀에 진리의 말씀으로 우리가 다시 태어나는 겁니다. บอกไว้ว่าเราได้เกิดมาใหม่อีกครั้งด้วยพระวจนะแห่งความจริงนั่นเองค่ะ 그래서 말씀을 집중해서 들을 때 성령님께서 말씀을 통해서 믿어지도록 역사해 주시는 거예요. ดังนั้นนะคะเมื่อใดที่เราตั้งใจฟังพระวจนะเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทรงช่วยให้เราเกิดความเชื่อขึ้นมาได้ค่ะ 그런데 관심 없는 사람은 어떻게 될까요? แต่ถ้าคนที่ไม่มีความสนใจมันจะเป็นยังไงคะ 성령님께서 역사하실 수 없는 거예요. พระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ทรงงานค่ะ 그래서 진리의 말씀으로 우리가 다시 태어나는 거다. 말씀이 얼마나 중요한지를 설명해 주고 있습니다. ดังนั้นนะคะตอนนี้กำลังอธิบายให้เรารู้ว่าพระวจนะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากการบังเกิดใหม่เนี่ยเราเกิดใหม่ด้วยพระวจนะแห่งความจริงค่ะ 요한복음 1장 13절 이는 혈통으로나 육정으로나 사람의 뜻으로 나지 아니하고 오직 하나님께로서 난 자들이니라. ในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อที่13นะคะบันทึกไว้ว่าซึ่งในฐานะนั้นพวกเขาไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกามหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากพระเจ้า 구원은 오직 하나님께서 주시는 거예요. ความรอดนะคะมาจากพระเจ้าเท่านั้นค่ะ 오직 하나님께로서 난 자들이다라고 했어요. มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นค่ะที่ทำให้เราบังเกิดใหม่ได้ค่ะ 그런데 사람들은 혈통으로 육정으로 사람의 뜻으로 자꾸 구원받으려고 해요. แต่ว่ามนุษย์เรานะคะก็พยายามที่จะได้รับความรอดด้วยเลือดเนื้อกามหรือความประสงค์ของเราเองค่ะ 여러분 혈통이 뭘까요? ทุกคนคะเลือดเนื้อตรงนี้คืออะไรคะ
여기 지금 아이가 부모님 손잡고 교회 가고 있어요. คือตรงนี้นะคะลูกเนี่ยกำลังจับมือพ่อแม่เนี่ยเดินทางมาที่โบสถ์ค่ะเดินทางมาที่คริสตจักรค่ะ 부모님이 구원받은 사람이라면 자녀가 구원받을 수 있을까요? ทุกท่านคิดว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ได้รับความรอด และลูกๆที่เกิดตามหลังมาเนี่ยจะได้รับความรอดด้วยไหมคะ 구원은 부모가 해줄 수 있는 게 아니에요. ความนะคะพ่อแม่ไม่ 사람은 태어날 때부터 그리스도인으로 태어나지 않습니다. มนุษย์เรานะคะไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นคริสเตียนเลยค่ะ 뭐로 태어나요? เกิดมาด้วยอะไรคะต้องเกิดด้วยอะไรคะ 죄인으로 태어나잖아요. เราเกิดมาเป็นคนบาปค่ะ 아담의 후손으로 태어나잖아요. เราเกิดมาเป็นลูกหลานของอาดัมค่ะ 그래서 부모의 신앙은 별도고 자식은 개인적으로 하나님을 만나야 되고 말씀을 통해서 거듭나야 되는 거예요. ดังนั้นนะคะความเชื่อของพ่อแม่เนี่ยก็เป็นของพ่อแม่ แต่ความเชื่อของลูกจะต้องไปเจอกับพระเยซูเองนะคะถึงจะได้รับความรอดโดยตรงต้องเจอกับพระเจ้าค่ะ 그래서 어떤 분은 이런 생각을 하시더라고요. ดังนั้นนะคะบางคนจึงมีความคิดแบบนี้ออกมาค่ะ 우리 부모님은 예수 믿는 사람이 아니라서 내가 구원받기 힘들어. พ่อแม่ฉันน่ะไม่ใช่คนที่เชื่อในพระเยซู ดังนั้นน่ะมันน่าจะทำให้ฉันได้รับความรอดยาก 절대 그렇지 않습니다. แต่ว่าจริงๆไม่ใช่แบบนั้นค่ะ 오히려 예수 믿지 않는 그런 환경에서 자란 사람들이 더 구원을 더 잘 받을 수 있습니다. จริงๆคนที่เกิดมาเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้มีคนเชื่อพระเยซูค่ะจะสามารถได้รับความรอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ 우리 태국 사람들은 예수님을 안 믿었잖아요. เพราะว่าคนไทยเราก็ไม่ได้เชื่อพระเยซูถูกต้องไหมคะ 그래서 억울해할 필요 없습니다. ดังนั้นจึงไม่มีสิ่งที่เราจะต้องฝืนใจหรือว่าอึดอัดใจค่ะ 각자가 하나님 말씀을 잘 듣고 깨닫는 거예요. เพียงแค่แต่ละคนเนี่ยต้องตั้งใจฟังแล้วจะสามารถตระหนักรู้ได้ค่ะ 그리고 두 번째로 육정이 무엇일까요? และอย่างที่สองคำว่ากามคืออะไรคะ 아무도 자신의 노력과 열심으로 다시 태어날 수 없습니다. ก็คือหมายความว่าไม่มีใครที่สามารถเกิดใหม่เป็นบุตรของพระเจ้าได้ด้วยความพยายามของตัวเองค่ะ 영생은 노력과 행위가 아니라 하나님이 값없이 주는 선물이에요. ชีวิตนิรันดร์นะคะไม่ใช่สิ่งที่ได้รับมาจากการกระทำหรือว่าความพยายามของเราเองนะคะแต่เป็นของประทานที่พระเจ้าทรงประทานให้เปล่าๆค่ะ 세 번째, 사람의 뜻은 무엇일까요? และความประสงค์ของมนุษย์คืออะไรคะ 어떤 사람은 목사의 기도로 사람이 구원받을 수 있다. บางคนนะคะก็บอกว่าเนี่ยได้รับความรอดมาจากการที่อาจารย์ผู้เผยพระวจนะเนี่ยเป็นคนอธิษฐานให้ 침례를 받음으로 구원받을 수 있다. ได้รับความรอดจากการที่รับปฏิสมา 교회를 잘 출석하면 구원받을 수 있다. แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าไปโบสถ์บ่อยๆ ตั้งใจไปโบสถ์เนี่ยจะได้รับความรอด 안 됩니다. แต่ว่าไม่ได้ค่ะไม่ใช่ค่ะ 하나님의 선물을 받아서 다시 태어나야 되는 거예요. เรานะคะต้องได้รับของประทานจากพระเจ้าเราถึงจะได้รับการบังเกิดใหม่ค่ะ 그래서 구원은 혈통도 아니고 육정도 아니고 사람의 뜻도 아니고 하나님께로서 나는 거예요. ดังนั้นนะคะความรอดจึงไม่ได้มาจากเลือดเนื้อกามหรือว่าความประสงค์จากมนุษย์ แต่มาจากพระเจ้าเท่านั้นค่ะ 에베소서 2장 8절 9절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมเอเฟซัสนะคะบทที่2ข้อที่8ถึงข้อที่9พร้อมกันค่ะ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ 자, 여기 구원은 하나님의 선물이다라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าความรอดเนี่ยเป็นของประทานจากพระเจ้าค่ะ 그 십자가에서 이루어 주신 그 은혜를 그냥 우리가 받는 거예요. เราแค่ต้องยอมรับพระคุณที่พระองค์ทรงทำสำเร็จบนไม้กางเขนเพียงเท่านั้นเป็นพอค่ะ 그런데 선물을 받기 싫어하는 사람들이 많은 것 같아요. แต่ก็มีหลายคนนะคะที่ปฏิเสธของประทานนั้นปฏิเสธพระคุณนั้นค่ะ 비록 그 사람들이 선물을 거절할지라도 우리는 그 선물이
얼마나 크고 소중한지를 알잖아요. คือถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะปฏิเสธพระคุณพระโลหิตของพระองค์นะคะ แต่พวกเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพระคุณนั้นยิ่งใหญ่มากขนาดไหน 그래서 그 예수님의 선물을 우리가 받은 사람으로서 계속 전해야 되는 거예요. ดังนั้นเราที่เป็นคนที่ยอมรับของประทานนั้น เราก็ต้องประกาศออกไปเรื่อยๆค่ะ 그래서 9절 말씀에 행위에서 난 것이 아니다. 누구든지 구원을 자랑할 수가 없는 거예요. และในข้อที่ 9 นะคะบอกไว้ว่าไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้เลยค่ะ 그래서 사도 바울은 내가 유일하게 자랑할 것은 예수 그리스도밖에 없다라고 했습니다. ดังนั้นนะคะสาวกเปาโลเนี่ยก็ได้พยานออกมาว่าสิ่งเดียวที่จะสามารถอวดอ้างได้นั่นก็คือพระเยซูคริสต์เท่านั้นค่ะ 자, 그러면 믿음으로 거듭나면 하나님께서 우리에게 어떤 신분을 주시는지 살펴보겠습니다. และเราจะมาดูกันค่ะว่าถ้าเราได้รับการบังเกิดใหม่ด้วยความเชื่อเนี่ยจะได้รับได้อย่างไรค่ะ 첫 번째 신분은 바로 의인입니다. คืออย่างแรกที่เราจะได้รับนะคะคือเราถูกมองว่าเป็นคนชอบธรรมค่ะ 사도행전 13장 38절에 그러므로 형제들아 너희가 알 것은 이 사람을 힘입어 죄의 사함을 너희에게 전하는 이것이며 ในพระธรรมกิจการบทที่ 13 ข้อที่ 38 นะคะบันทึกไว้ว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่า โดยพระองค์จึงมีการประกาศการยกโทษบาปแก่ท่านทั้งหลาย 여러분 예수님으로 힘입어서 죄의 사함 받으셨습니까? ทุกท่านได้รับการยกโทษบาปโดยพระเยซูคริสต์หรือยังคะโดยพระองค์ 예. 자, 죄의 사함 받은 사람은 39절 보세요. คนที่ได้รับการยกโทษบาปแล้วให้ดูที่ข้อ 39 ค่ะ 또 모세 율법으로 너희가 의롭다 하심을 얻지 못하던 모든 일에도 이 사람을 힘입어 믿는 자마다 의롭다 하심을 얻는 이것입니다. บันทึกไว้ว่าและโดยพระองค์นี้เองทุกคนที่เชื่อจะพ้นโทษบาปได้ทุกอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้โดยธรรมบัญญัติของโมเสส 의롭다 하심을 받았다는 것은 신분이 의인이 되었다는 뜻입니다. การที่เรานะคะได้พ้นโทษบาปในที่นี้ก็หมายถึงว่าเรากลายเป็นคนชอบธรรมนั่นเองค่ะ 의인은 하나님께서 죄가 없는 사람으로 봐주시는 거예요. คนชอบธรรมนะคะคือการที่พระเจ้ามองเรามาเนี่ยเราไม่ใช่คนบาปอีกต่อไปค่ะ 우리는 죄를 짓고 살지만 그 죄를 하나님이 보지 않는다는 거예요. ถึงแม้ว่าเราจะใช้ชีวิตด้วยการทำบาปมา แต่ว่าพระเจ้าจะไม่ทรงทอดพระเนตรมองในสิ่งนั้นค่ะ 왜냐하면 예수님이 흘리신 피로 우리 죄를 다 갚았기 때문입니다. เพราะว่าพระเยซูคริสต์นะคะได้ทรงหลั่งเลือดและไถ่ค่าจ้างบาปของเรานั้นให้ทั้งหมดแล้วค่ะ 로마서 3장 24절 보시면 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라. ถ้าดูในพระธรรมโรมบทที่ 3 ข้อที่ 24 นะคะบอกไว้ว่า แต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว 여기 은혜로 값없이 공짜로 의롭다 하심을 주셨습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าพระองค์เนี่ยทรงทำให้เราพ้นบาปโดยที่พระองค์เนี่ยไม่คิดมูลค่าและไม่ให้มาโดยฟรีๆค่ะ 원래 예수님은 율법 위에 계신 분이셨는데 사람의 모양으로 오셨기 때문에 율법 아래로 태어나셨습니다. จริงๆแล้วนะคะพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เหนือธรรมบัญญัตินะคะแต่พระองค์ทรงเสียสละพระองค์เองด้วยการลงมาเป็นมนุษย์เพื่อที่จะไถ่บาปให้กับพวกเราทุกคนค่ะ 그런데 십자가에서 매달리시고 피 흘려 죽으심으로 우리 대신 심판을 받은 거예요. และพระองค์นะคะได้ทรงถูกตึงบนไม้กางเขนและหลังพระโลหิตสิ้นพระชนม์เพื่อที่จะไถ่บาปแทนเราทุกคนค่ะ 그래서 예수님이 십자가에서 행하신 그 의가 바로 우리에게 전달되는 겁니다. ดังนั้นนะคะพระองค์จึงส่งต่อสิ่งนั้นมาให้กับเราที่ได้รับความรอดโดยพระโลหิตของพระองค์ค่ะ 여러분 의롭다함을 얻었다는 것은 생각하면 할수록 굉장히 놀라운 거예요. ทุกคนคะการที่เราได้รับการมองให้เป็นคนชอบธรรมเนี่ยพอลองคิดดูดีๆแล้วมันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากๆค่ะ 예수님의 피를 믿는 사람은 죄를 하나도 안 지은 사람처럼 봐주신다는 거예요.
คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะจะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่มีบาปเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ 더 나아가서 율법을 모두 지킨 다 행한 의로운 사람으로 봐주신다는 거예요. คือมากยิ่งกว่าคนที่พยายามที่จะรักษาธรรมบัญญัติค่ะ 그것이 바로 의롭다함을 받는 겁니다. นั่นคือการที่เราเนี่ยได้รับการมองว่าเป็นคนชอบธรรมค่ะ 놀랍지 않습니까? ไม่น่าตกใจหรอคะ 두 번째 신분은 하나님의 자녀, 아들이 되었습니다. และในฐานะที่สองที่เราได้รับของประทานนะคะ คือเราเนี่ยได้เป็นบุตรของพระเจ้านั่นเองค่ะ 로마서 8장 15절에 너희는 다시 무서워하는 종의 영을 받지 아니하였고 양자의 영을 받았으므로 아바 아버지라 부르시느니라. ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 15นะคะมีบันทึกไว้ว่า เพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้น จะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาสซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีก แต่พระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้า โดยพระวิญญาณนั้นเราจึงร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบาพ่อ 여기 양자라는 뜻은 바로 원래 아들의 자리에 앉혔다라는 뜻을 가지고 있습니다. ตรงนี้นะคะคำว่าบุตรของพระเจ้าในที่นี้นะคะคือเราเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพยานว่าเราคือบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาในใจของเราค่ะ 원래 하나님 아들이 아니었는데요. 하나님이 아들로 삼아 주신 거예요. คือเมื่อก่อนนะคะเราไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้า แต่ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงประทานให้เราเป็นบุตรของพระองค์ค่ะ 여러분 죄 없다라는 표현보다 의롭게 되었다라는 표현보다 하나님 아들이 되었다라는 표현이 더 좋잖아요. คือมากกว่าที่เราถูกมองว่าเราไม่มีบาปเราเป็นคนชอบธรรมแต่เราถูกมองว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้านี่คือสิ่งที่ดีมากยิ่งกว่าค่ะ 바로 양자의 영 성령님께서 우리 속에 들어오셨습니다. ก็คือการที่เราเนี่ยอยู่ในขออภัยค่ะเราเนี่ยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในใจของเราค่ะ 성령이 내 속에 들어오셨기 때문에 우리는 천국을 상속받게 되었습니다. เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้ามาอยู่ในเรานะคะทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 여러분 우리 아버지가 태국 왕이다 예를 들어서 그러면 굉장히 자신감이 넘치겠죠. ทุกคนคะสมมุตินะคะว่าพ่อของเราเนี่ยเป็นกษัตริย์ของประเทศไทยเราก็จะมีความรู้สึกยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ 벌써 웃는 분들이 계시네. 자, 태국 왕이 우리 아버지면 기분 좋잖아요. เพราะว่าถ้าเกิดว่าพ่อของเราเป็นกษัตริย์ประเทศไทยเราก็จะรู้สึกดีใช่ไหมคะ 근데 우리 아버지는 하나님이에요. แต่ว่าจริงๆแล้วพ่อของเราคือพระเจ้าค่ะ 얼마나 기분 좋을까요? แล้วความรู้สึกเรามันจะดีมากยิ่งกว่าขนาดไหนคะ 그리고 세 번째로 주신 신분이 바로 영생을 얻었다입니다. และฐานะที่เราจะได้อย่างที่สามนะคะคือเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์นั่นเองค่ะ 요한복음 5장 24절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 24 พร้อมกันค่ะ เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครฟังคำสอนของเรา และวางใจผู้ทรงใช้เรามา คนนั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษา แต่ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว 믿는 자는 영생을 얻었습니다. คนที่วางใจนะคะหรือคนที่เชื่อนะคะก็มีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 자, 여기 믿음과 영생이라는 단어가 계속 붙어 있습니다. ทุกคนคะคำว่าความเชื่อกับชีวิตนิรันดร์นะคะมีจุดที่เชื่อมกันอยู่ค่ะ 요한복음 3장 36절에도 아들을 믿는 자는 영생이 있다고 했습니다. และในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 36 ก็กล่าวไว้อย่างนี้ค่ะว่า คนที่วางใจในพระบุตรก็มีชีวิตนิรันดร์ 믿음과 영생이 연결되어 있죠? คำว่าวางใจกับชีวิตนิรันดร์มันเชื่อมต่อกันอยู่ใช่ไหมคะ 요한복음 6장 47절에도 믿는 자는 영생을 가졌나니라고 했습니다. และส่วนยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 47 ก็บอกไว้อีกค่ะว่า คนที่วางใจก็มีชีวิตนิรันดร์ 믿음과 영생이 연결되어 있죠? คนที่คำว่าวางใจกับชีวิตนิรันดร์มันก็เชื่อมโยงเชื่อมต่อกันอยู่ใช่ไหมคะ 요한복음 6장 54절 말씀에도 내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 영생을 가졌고라고 했습니다.
และในพระธรรมยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 54 นะคะ ก็มีบันทึกไว้อีกว่า คนที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราจะมีชีวิตนิรันดร์ 예수님 살을 먹고 예수님 피를 마신다는 게 무슨 뜻일까요? คำว่าคนที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของพระเยซูคือมีความหมายว่าอะไรคะ 예수님이 우리 대신 죽으실 때 살이 찢겨져 나갔습니다. หมายความว่าในตอนที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แทนเราเนี่ยถูกดึงเลือดดึงเนื้อออกไปค่ะ 온몸에 피를 흘리셨습니다. พระองค์ทรงหลั่งโลหิตออกมาเยอะมากค่ะ 바로 살을 먹고 피를 마신다는 것은 예수님이 십자가에서 하신 일을 믿는 것을 말하는 겁니다. คำว่าคนที่กินกินเนื้อและดื่มโลหิตของพระเยซูนะคะคือหมายถึงคนที่เชื่อในการกระทำของพระองค์บนไม้กางเขนค่ะ 믿는 자는 영생을 가졌고 คนที่เชื่อก็จะมีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 여러분 영생은 영원한 생명이잖아요. ทุกคนคะ 영원한 생명, ชีวิตนิรันดร์ 영원히 사는 것. คือชีวิตที่ใช้ชีวิตไปชั่วนิรันดร์ค่ะ 사람은 이 땅에서 유한하게 살지만 우리가 천국 가면 무한하게 영원히 살아가는 겁니다. ถึงแม้ว่ามนุษย์เรานะคะจะใช้ชีวิตในโลกใบนี้มีขีดจำกัดมีจุดสิ้นสุด แต่ในโลกอีกโลกหนึ่งนะคะเราจะใช้ชีวิตนิรันดร์ค่ะชั่วนิรันดร์ 그리고 질문을 하나 드리겠습니다. และเดี๋ยวอาจารย์มีคำถามนะคะ 하나님의 자녀가 된 사람은 죄를 지으면 구원이 취소될까요? คนที่เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ถ้าหากว่าทำบาปความรอดนั้นจะได้รับการยกเลิกไหมคะ 대답이 시원치 않습니다. ไม่ 죄를 구원받은 사람이 죄를 지으면 구원이 취소될까요? คนที่ได้รับความรอดแล้วถ้าทำบาปจะได้รับการยกเลิกการความรอดนั้นไหมคะความรอดจะถูกยกเลิกไปไหมคะ 네, 취소되지 않습니다. ไม่ยกเลิกค่ะ 여기 요한 웨슬레라는 목사가 있었습니다. ก็ตรงนี้นะคะมีอาจารย์ที่ชื่อว่ายอห์นเวสลีย์ค่ะ 이 사람은 감리교의 창시자입니다. คนนี้นะคะเป็นคนที่เป็นผู้ก่อตั้งลัทธิเมติส 감리교를 만든 사람이에요. เป็นคนที่ก่อตั้งลัทธิเมติสค่ะ 할아버지도 목사였고 아버지도 목사였고 자기도 목사를 했어요. ปู่นะคะก็เป็นอาจารย์คุณพ่อก็เป็นอาจารย์และตัวของเขาเองก็เป็นอาจารย์ค่ะ 그런데 거듭나지 못했습니다. แต่ว่าเขาไม่เคยได้รับการบังเกิดใหม่ค่ะ 그런데 목사된 지 13년 만에 하나님 말씀을 깨닫고 구원을 받았습니다. แต่เขานะคะหลังจากที่เป็นผู้เผยศาสนาเนี่ยเผยพระวจนะมา13 ปีเขาจึงได้รับการบังเกิดใหม่หลังจากนั้นค่ะ 그런데 그의 설교를 보면 틀린 것이 한 가지가 있어요. แต่ว่าหลังจากที่เขามีข้อคิดเห็นนะคะเขาก็รู้สึกว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ 바로 구원받은 사람이 죄를 지으면 구원이 취소되고 이뤄진다라고 주장했습니다. คือเขานะคะได้สอนว่าถ้าหากว่าผู้ที่ได้รับความรอดแล้วเนี่ยได้ทำบาปนะคะความรอดนั้นจะสูญเสียไปค่ะ 자, 이때 교회 안에 우리 성도님들이 자꾸 구원을 받았다고 하면서 자꾸 죄를 짓고 자꾸 방종으로 빠져버리니까 이런 주장을 한 겁니다. คือในสมัยนั้นนะคะในคนที่ได้รับความรอดโดยมีความเชื่อแล้วสมาชิกในคริสตจักรค่ะก็เริ่มทำบาปและหลงในแนวทางที่ไม่มีระเบียบค่ะ 그런데 이것은 성경적인 가르침이 아닙니다. แต่ว่าสิ่งนี้นะคะไม่ใช่สิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงสอนค่ะ 한 사람이 구원을 받을 때 성령께서 내 속에 들어오시기 때문에 구원은 취소되지 않습니다. คือการจริงๆแล้วนะคะคำสอนที่ถูกต้องเนี่ยคือการที่เราได้เรียนรู้พระคัมภีร์และได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในตัวเรานะคะทำให้เราเกิดความเชื่อและเราได้รับความรอดค่ะ 한 번 들어온 성령님은 다시 나갈까요? 안 나갈까요? แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้ามาแล้วหนึ่งรอบเนี่ยพระองค์จะทรงออกไปจากเราไหมคะหรือไม่ออกคะ 헷갈려 하시네. 말씀으로 확인해야 됩니다. ดูเหมือนจะสับสนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันในพระวจนะกันดูค่ะ 자, 고린도후서 1장 22절
저가 또한 우리에게 인치시고 보증으로 성령을 우리 마음에 주셨느니라. ใน2โครินธ์บทที่1ข้อที่22นะคะบันทึกไว้แบบนี้ค่ะว่าและพระองค์ทรงประทับตาเราและประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ไว้ในใจของเราเป็นมัดจำด้วย 여러분 여기 인쳤다라고 돼 있죠. ทุกคนคะตรงนี้มีคำว่าประทับตาไว้ใช่ไหมคะ 도장을 찍었다라는 뜻입니다. ก็คือการประทับตานั่นแหละค่ะ 여러분이 만약에 집을 샀습니다. 계약서에 내 도장을 쾅 찍으면 나의 집이 됩니다. ทุกท่านคะถ้าอย่างสมมุติว่าเราซื้อบ้านเนี่ยค่ะมันก็จะมีโฉนดที่ดินใช่ไหมคะที่เราซื้อมา และเราก็จะประทับตานั้นบ้านหลังนั้นก็จะเป็นของเราค่ะ 마찬가지로 우리가 믿을 때, 구원받을 때 성령님이 내 속에 들어오셔서 도장을 쾅 찍어버리는 겁니다. เช่นเดียวกับตอนที่เราได้รับความรอดนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในเราเพื่อเป็นการประทับตาว่าเราเนี่ยได้รับความรอดแล้ว 여기 성령을 우리 마음에 주신 것은 바로 천국 가는 보증이라고 돼 있잖아요. ตรงนี้นะคะก็บอกไว้อีกว่าและประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ไว้ในใจของเราเป็นมัดจำด้วย นั่นก็คือมัดจำที่จะสามารถทำให้เราขึ้นสวรรค์ได้นั่นเองค่ะ 천국 가는 보증으로 성령을 주셨기 때문에 구원받은 사람이 취소되거나 이뤄지지 않는 거예요. ดังนั้นนะคะเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยทรงเป็นมัดจำที่จะสามารถทำให้เราขึ้นสวรรค์ได้ เราจึงไม่มีทางที่จะสูญเสียความรอดหรือจะถูกยกเลิกความรอดไปเด็ดขาดค่ะ 고린도후서 5장 5절 곧 이것을 우리에게 이루게 하시고 보증으로 성령을 우리에게 주신 이는 하나님이시니라. ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อที่5นะคะบันทึกไว้ว่าแต่พระเจ้าทรงเป็นผู้เตรียมเราไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้และพระองค์ประทานพระวิญญาณเป็นมัดจำแก่เรา 여기도 보증, 천국 갈 보증으로 우리 마음에 성령을 넣어주신 겁니다. ตรงนี้นะคะก็บอกไว้ว่าประทานพระวิญญาณเป็นมัดจำเพื่อให้เราได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ 여러분 속에 성령이 언제 들어왔습니까? แล้วทุกท่านล่ะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้ามาอยู่ในตัวทุกท่านเมื่อไหร่คะตั้งแต่เมื่อไหร่ 죄 사함 받았을 때, ตั้งแต่ตอนที่เราได้รับการยกโทษบาปนั่นเองค่ะ 구원받았을 때. ตอนที่เราได้รับความรอด 아직 예수님의 사랑을 깨닫지 못한 사람은 내 속에 성령이 안 계십니다. ส่วนคนที่ยังไม่ได้เชื่อไม่ได้รับความรักไม่ได้ตระหนักรู้ถึงความรักของพระเยซูนะคะคนนั้นไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวค่ะ 여기 사도행전 2장 38절 빨간색 글자입니다. ในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อที่38เราจะอ่านในตัวหนังสือสีแดงพร้อมกันค่ะ 같이 읽겠습니다. เพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านทั้งหลายแล้วพวกท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ 예수님을 통해서 죄 사함을 믿을 때, 죄 사함을 받아들일 때 선물로 하나님이 성령을 우리 속에 집어넣어 주시는 거예요. ในตอนที่เราเชื่อในการทรงงานของพระเยซูนะคะในตอนนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะเสด็จเข้ามาอยู่ในเราค่ะ 에베소서 1장 13절 말씀에도 그 안에서 너희도 진리의 말씀 곧 너희의 구원의 복음을 듣고 그 안에서 또한 믿어 약속의 성령으로 인치심을 받았으니 ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1ข้อที่13นะคะมีบันทึกไว้ว่าในพระคริสต์ท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นด้วยคือเมื่อพวกท่านได้ยินสัจจวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่านและวางใจในพระองค์แล้วพวกท่านก็ได้รับการประทับตาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้ 여기 순서가 잘 나와 있습니다. ทุกคนคะตรงนี้นะคะมีลำดับที่ถูกต้องนะคะออกมาปรากฏออกมาค่ะ 먼저 첫 번째 복음을 잘 들어야 되겠죠? อย่างแรกนะคะเราคือเราเนี่ยต้องตั้งใจข่าวประเสริฐตั้งใจฟังข่าวประเสริฐให้ดีค่ะ 두 번째는 믿는 겁니다. อย่างที่สองคือเราวางใจหรือว่าเราเชื่อนั่นเองค่ะ 그러면 약속하신 성령님을 내 안에 도장을 찍어 주시는 거예요. และจากนั้นนะคะก็จะถูกประทับตาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ค่ะ 여러분 구원받은 사람의 영혼은 영원히 이뤄지지 않습니다. ทุกคนคะจิตวิญญาณที่เราได้รับความรอดแล้วนะคะเราจะไม่มีวันสูญหายค่ะ 우리가 살다가 또 죄를 지을 수 있고 넘어질 수 있습니다. เมื่อเราใช้ชีวิตไปนะคะบางทีเราอาจจะทำบาปอีกก็ได้หรือว่าเราอาจจะล้มลงก็ได้ค่ะ
그 죄를 지었다고 해서 우리의 구원이 취소되는 게 아니에요. แต่เมื่อใดที่เราเป็นแบบนั้นนะคะเมื่อใดที่เราทำบาปแต่ว่าความรอดของเราจะไม่มีทางสูญเสียไปค่ะสูญหายไปค่ะ 에베소서 4장 30절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 30 พร้อมกันค่ะ และอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัยด้วยพระวิญญาณนั้นท่านได้รับการประทับตาไว้สำหรับวันที่จะได้รับการไถ่ 자, 여기 말씀에 우리 안에 계시는 성령님이 언제까지 계신다고 되어 있어요. ตรงนี้บอกไว้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราได้รับเนี่ยจะอยู่กับเราไปจนถึงเมื่อไหร่คะ 구속의 날까지 우리 몸이 부활할 때까지입니다. ก็คือจนถึงวันที่เราจะได้รับการไถ่นั่นเองค่ะวันที่เราร่างกายของเราเนี่ยจะได้รับการไถ่ 주님 다시 오실 때까지입니다. ก็คือวันที่พระเจ้าเนี่ยจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ 그런 까닭에 우리는 주님 오실 때까지 어떻게 살아야 될까요? แล้วถ้าอย่างนั้นจนกว่าวันที่พระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งเนี่ยเราควรจะใช้ชีวิตอย่างไรคะ 자, 성령님은 한 번 들어온 성령님은 다시 떠나지 않지만 내 속에서 근심합니다. คือถึงแม้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้ามาในเราเพียงครั้งเดียวแล้วจะไม่ออกไปนะคะพระองค์ก็จะทรงถอนหายใจค่ะ 여기 말씀 보세요. 하나님의 성령을 근심하게 하지 말라. ตรงนี้นะคะบอกไว้ใช่ไหมคะว่าอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย 여러분 말씀에 불순종하면 내 속에 성령님이 근심하시고 걱정하시는 거예요. ทุกคนคะถ้าเราได้รับความรอดแล้วแต่เรายังทำผิดบาปอยู่นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ข้างในของเราเนี่ยก็จะเสียพระทัยเป็นอย่างมากค่ะ 죄를 버리지 않고 죄를 계속 가지고 있으면 내 속에 성령님이 슬퍼하시는 겁니다. ถ้าหากว่าเรายังไม่ทิ้งนะคะบาปที่เราทำอยู่ตลอดเนี่ยเรายังจับติดยังยึดติดกับมันไว้ตลอดเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราก็จะทรงโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ 그래서 말씀도 많이 듣고 읽고 또 교제도 참석하시고 기도하심으로 내 속에 성령님이 기뻐하는 삶을 살아야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยพอพระทัยด้วยการที่เราอ่านพระวจนะบ่อยๆ ฟังพระวจนะบ่อยๆ และเราเข้าร่วมการสามัคคีธรรมเราอธิษฐานนะคะก็จะทำให้พระองค์เนี่ยพอพระทัยได้ค่ะ 자, 오늘 배운 말씀을 정리해 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาสรุปพระวจนะที่เราได้เรียนกันในวันนี้ค่ะ 세상에는 아담의 가족과 예수 그리스도의 가족 두 가족이 존재하죠. ในโลกใบนี้มีอยู่สองครอบครัวใช่ไหมคะนั่นก็คือครอบครัวของอาดัมและครอบครัวของพระเยซูคริสต์ 예수 그리스도 안에 들어오기 위해서는 반드시 믿음으로 말미암아 거듭나야 됩니다. คือเพื่อที่จะให้พระเยซูเข้ามาอยู่ในใจของเรานะคะ เราจะต้องได้รับการบังเกิดใหม่ค่ะ 거듭나기 위해서는 무엇을 믿느냐? 바로 예수님이 하신 일을 믿는 거예요. และเพื่อให้ได้รับการบังเกิดใหม่เราจะต้องเชื่ออะไร นั่นก็คือจะต้องเชื่อในสิ่งที่พระเยซูทรงทำบนไม้กางเขนค่ะ 그런데 그 믿음은 내 노력으로 되는 것이 아니라 성령님을 통해서 성령님이 말씀을 통해서 깨닫게 도와주시는 겁니다. แต่ความเชื่อนั้นนะคะไม่ได้เกิดจากความพยายามของตัวเราเอง แต่เกิดจากการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยให้เรามีความเชื่อขึ้นมาได้ค่ะ 그리고 거듭나면 우리의 신분이 바뀌었습니다. และถ้าหากว่าเราได้รับการบังเกิดใหม่แล้วสถานะของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ 첫 번째, 의롭다 하심을 얻었다, 의인되었다라고 배웠습니다. อย่างแรกที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือ สถานะที่เราเปลี่ยนไปก็คือ เราได้เป็นคนที่พ้นโทษบาปแล้ว หรือว่าเป็นคนที่ชอบทำแล้วนั่นเองค่ะ 그리고 하나님의 아들, 자녀가 되었다입니다. และอย่างที่สองสถานะของเราเปลี่ยนแปลงไปคือการที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าค่ะ 그리고 우리에게 영생, 영원한 생명을 주셨습니다. และอย่างสุดท้ายนะคะอย่างที่สามคือเราได้รับชีวิตนิรันดร์ค่ะ 그리고 우리가 천국 가는 보증으로 성령을 우리 속에 넣어 주셨습니다. และพระองค์นะคะได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในใจของเราเพื่อเป็นการประทับตาว่าเป็นค่ามัดจำในการที่เราจะสามารถขึ้นสวรรค์ได้นั่นเองค่ะ 그런데 그 성령은 구속의 날까지 우리 속에 있기 때문에 우리는 결코 잃어지지 않습니다. และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราได้รับมานั้นนะคะจะอยู่จนกว่าวันที่จะได้รับการไถ่ฉะนั้นพระองค์จะสถิตอยู่กับเราตลอดไปค่ะ 오늘 말씀을 잘 기억하시고 마음에 힘이 되고
살아가는 원동력이 되었으면 좋겠습니다. ก็อยากให้เราทุกคนนะคะใช้ชีวิตด้วยการที่เราจดจำพระวจนะในวันนี้อยู่ตลอดนะคะ 기도하고 마치겠습니다. เราจะอธิษฐานและก็จบการเทศนาในวันนี้ค่ะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลโลกทั้งปวง 십자가에서 피 흘려 주셔서 우리의 모든 죄를 용서해 주신 그 은혜에 감사드립니다. เราขอบคุณในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงถูกตึงบนไม้กางเขนและหลังพระโลหิตเพื่อเรา 그 은혜와 사랑 때문에 우리가 하나님을 아버지라고 부르게 해 주셨습니다. ทรงทำให้เรียกว่าพ่อได้ด้วยพระคุณของพระองค์นั้น 하나님 말씀을 계속 배우는 가운데 우리의 신앙이 점점 성장할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้ความเชื่อของเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยการที่เราฟังพระวจนะของพระองค์ 아직 예수님을 모르는 주변 사람들에게 이 십자가의 사랑을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถประกาศข่าวประเสริฐนี้ออกไปให้กับคนที่อยู่รอบๆข้างของเราได้ด้วยเถิด 모든 것 감사드리며 예수님 이름으로 기도드렸습니다. ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้และอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน 아멘.